คืนที่3 ลิ้นชักใต้โต๊ะของโรงเรียนนี้มีอะไรแจนเด็กสาวมัธยมปลายที่เพิ่งย้ายมาใหม่ในช่วงระหว่างเทอมในหัวมีแต่ความสงสัยอยู่เต็มไปหมดถ้าจุดประสงค์ที่แท้จริงของลิ้นชักใต้โต๊ะของโรงเรียนทั่วๆไปก็คงเพื่อใช้เก็บสิ่งของอุปกรณ์การเรียนหรือแม้กระทั่งขนมขบเคี้ยวรวมไปถึงขยะที่ชอบแอบยัดกันไว้ด้วยใช่ไหมล่ะโรงเรียนนี้มีกฎประหลาดอยู่ข้อหนึ่งว่าห้ามเก็บหนังสือหรือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ไว้ภายในใต้โต๊ะเรียนไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นน่าแปลกที่กฎประหลาดนี้ถูกบังคับใช้จริงจังและหากมีใครฝ่าฝืนจะต้องถูกลงโทษถึงกับไล่ออกได้เลยซึ่งนี่ทำให้เด็กสาวอดรู้สึกไม่ได้ว่าเรื่องนี้มันไม่มีความสมเหตุสมผลเอาซะเลยและด้วยความสงสัยทำให้เธอถามเพื่อนของเธอซึ่งเป็นนักเรียนเดิมของที่นี่เมย์เพื่อนร่วมห้องของแจนหันมามองก่อนจะตอบคำถามด้วยน้ำเสียงเหนื่อยๆคำตอบที่ใครๆต่างก็รู้ดีแน่ละสิลิ้นชักที่ไหนเขาก็เอาไว้ใส่ของทั้งนั้นแจนที่ได้ยินคำตอบบ่นออกมาว่าถ้ามีลิ้นชักให้เก็บของแต่ไม่ได้เก็บแบบนี้ซื้อโต๊ะที่ไม่มีลิ้นชักมาก็สิ้นเรื่องไม่เห็นจะต้องทำให้เปลืองงบโรงเรียนเลยเมย์ทำท่าคิดตามก่อนจะพยักหน้ารับและออกความคิดเห็นว่าเรื่องที่โรงเรียนอาจจะต้องการความระเบียบเรียบร้อยรวมไปถึงบังคับให้เด็กที่ไร้วินัยไม่เอาการบ้านกลับไปทำหรือบางรายแอบเอาอบายมุขมาซุกซ่อนใต้โต๊ะก็มีให้เห็นอยู่บ่อยครั้งซึ่งก็จริงอย่างที่เมย์ว่าแต่ถึงกระนั้นกฎบ้าบอของโรงเรียนที่เลิกเรียนแล้วไม่ให้นักเรียนเอาอะไรไว้ใต้โต๊ะเลยมีบทลงโทษถึงขั้นไล่ออกกันน่าขำจะตายชักแค่คิดว่าจะต้องแบกหนังสือกลับบ้านทุกวันแค่เรียนตั้งแต่ตอน 8 โมงถึง 4 โมงเย็นก็หนักหนาสำหรับเธอแล้วไหนยังจะเอาบทเรียนกลับไปทบทวนอีกหรอฝันไปเถอะแจนคิดในใจก่อนจะได้ยินเสียงเมย์เหมือนถามขอไปทีเรื่องที่แจนอยากรู้เหตุผลไปทำไมก่อนจะหันไปนั่งเล่นมือถือต่อพรางยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เวลาผู้ชายหล่อๆอัพรูปบนโซเชียลมีเดียแต่แล้วเมย์ก็สะกิดแจนแล้วบอกด้วยเสียงตื่นเต้นว่ามีเรื่องที่แจนสนใจกำลังเป็นประเด็นหลักของเว็บบอร์ดโรงเรียนด้วยก่อนที่จะยื่นหน้าจอมือถือมาให้ดูในเว็บบอร์ดของโรงเรียนมีคนตั้งกระทู้ว่ากฎของโรงเรียนที่ว่าห้ามนำของเก็บใต้ลิ้นชักเพราะว่าผู้อำนวยการกลัวว่าโต๊ะจะหักเพราะเด็กไม่เอาหนังสือกลับบ้านเมย์พูดพร้อมทั้งหัวเราะไปพลางตลกในสาเหตุที่สุดแสนจะงี่เง่านี้แจนถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่ายเพราะรู้สึกว่ามันโคตรจะไร้สาระเลยโต๊ะอะไรมันจะง่อยได้ขนาดนั้นประเด็นที่พูดในกระทู้ก็มีแต่พูดคุยกันนอกเรื่องไม่ได้มีสาระน่าสนใจอะไรแม้แต่น้อยเมย์ยิ้มเย้ยหยันก่อนจะหยิบมือถือตัวเองกลับมาเพื่อเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์ลงในกระทู้นั้นว่าถ้าปีนี้ใครลงสมัครประธานนักเรียนแล้วแก้เรื่องกฎห้ามนำของไว้ในลิ้นชักใต้โต๊ะได้เธอก็จะเลือกคนนั้นเลยทั้งคู่หัวเราะชอบใจจนกระทั่งรู้สึกได้ว่ามีสายตาของใครบางคนกำลังมองมาทางพวกเธออยู่จึงหันกลับไปมองก่อนจะพบว่าเย้แว่นเด็กเนิร์ดประจำห้องผู้ที่ไม่มีใครเอาและไม่อยากจะเสวนาด้วยบางครั้งก็ชอบทำตัวแปลกๆเหมือนกำลังคุยอยู่กับใครทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีใครจนทุกคนต่างไม่กล้าเข้าใกล้แจนเอ่ยถามเสียงเขียวไปว่ามองอะไรพร้อมกับสายตาที่รังเกียจแต่ดูเหมือนเย่แว่นจะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยเธอกลับเดินขยับเข้ามาใกล้ๆแล้วในตอนนั้นเองแจนก็ได้กลิ่นบางอย่างที่โชยมาจากรอบๆของตัวเย่แว่นบอกไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นอะไรแต่ที่แน่ๆมันไม่ใช่กลิ่นที่ดีสักนิดเย่แว่นเอ่ยถามทั้งสองว่าคุยเรื่องกฎกันอยู่หรอแจนไม่ได้ตอบ
ได้แต่ยืนอุดจมูกเพราะกลิ่นที่เหม็นเกินกว่าจะทนไหวนั้นทำให้เธอรู้สึกอยากจะอ้วกก่อนจะเอ่ยปากไล่ยีเว่นให้ออกไปห่างๆแต่ดูเหมือนยีเว่นจะไม่ได้สะทกสะท้านแต่กลับยิ้มด้วยรอยยิ้มแปลกๆน่าขนลุกเมื่อเห็นว่าไล่ยังไงก็ไม่ไปเมย์จึงพยายามส่งสิกให้รู้ว่าอย่าไปต่อปากต่อคำก่อนจะเอ่ยชวนกันไปตรงอื่นก่อนที่สองสาวจะได้เดินหลบไปยีเว่นก็เอ่ยทักขึ้นว่าแจนไม่อยากรู้แล้วหรอว่าทำไมถึงมีกฎที่ว่าห้ามเก็บของไว้ในลิ้นชักใต้โต๊ะเรียนถึงแม้ว่ายีเว่นจะดูไม่น่าไว้วางใจเอาเสียเลยแต่ต่อมความอยากรู้อยากเห็นกลับทำงานขึ้นมาอย่างห้ามไว้ไม่ได้แจนจึงถามออกไปพร้อมกับคำขู่เล่นงานถ้าคำตอบที่ได้รับไม่ถูกใจแต่ยีเว่นกลับหัวเราะคิกคักเสียงหัวเราะประหลาดเหมือนกับไม่ใช่คนมันทำให้เธอรู้สึกร้อนอย่างบอกไม่ถูกก่อนที่จะยิ้มมุมปากแล้วพูดท้าให้แจนกับเมย์ลองพิสูจน์กันดูเมย์เอ่ยถามวิธีพิสูจน์ด้วยความสงสัยมือยังคงปัดป่ายเพื่อไล่กลิ่นเหม็นที่ยังโชยมาอย่างต่อเนื่องยายแว่นหยิบของบางอย่างออกมาจากกระเป๋านักเรียนซึ่งในทันทีที่เปิดกระเป๋ากลิ่นเหม็นร้ายกาจก็โชยพุ่งออกมาจนแจนแอบคิดว่าของที่หยิบมากลิ่นอย่างกับซากสัตว์หรือขยะเน่าเสียแต่ไม่ใช่สิ่งที่ยายแว่นหยิบขึ้นมากลับเป็นแค่หนังสือเรียนธรรมดาเล่มหนึ่งก่อนจะบอกพวกเธอทั้งสองว่าเย็นนี้ก่อนกลับบ้านจะทิ้งหนังสือเล่มดังกล่าวไว้ในใต้ลิ้นชักโต๊ะเรียนแล้วตอนกลางคืนจะกลับมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับหนังสือเล่มนี้แต่เมย์บอกปัดแล้วทำท่าเหมือนอยากจะจบสนทนาเพียงเท่านี้ส่วนแจนเองแม้จะอยากรู้อยากเห็นแค่ไหนแต่ถ้าจะให้มารอดูผลลัพธ์กับตาตัวเองตอนกลางคืนพร้อมกับยายแว่นก็คงจะไม่เอาด้วยเหมือนกันแจนตอบปฏิเสธแล้วพยายามจะเดินหนีออกจากตรงนั้นแต่แล้วกลับมีมือยื่นเข้ามาคว้าแขนของเธอเอาไว้พอเห็นว่าเป็นมือของยายแว่นเธอก็รีบสะบัดออกพอลองมองดูบริเวณที่ถูกสัมผัสก็พบเมือกขาวๆติดอยู่ก่อนจะร้องอีออกมาด้วยความรังเกียจแล้วลากเมย์หนีออกมายายแว่นยังคงตะโกนตามไล่หลังแล้วชักชวนให้ไปหาคำตอบด้วยกันพร้อมทำท่าเสียดายหลังจากที่โดนปฏิเสธในวันศุกร์หลังเลิกเรียนนั้นเมย์เอ่ยทักหลังจากที่แจนกำลังแหกกฎโรงเรียนอยู่แจนทำท่าจุปากเพื่อไม่ให้เพื่อนแผดเสียงดังไปมากกว่านี้เธอกะว่าจะทำเงียบๆไม่ให้ใครรู้โดยเฉพาะยายแว่นที่นั่งอยู่ด้านหน้าห้องก่อนจะนำหนังสือทุกเล่มรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ทั้งหมดใส่ไว้ในลิ้นชักใต้โต๊ะจนเต็มอันที่จริงความคิดของยายแว่นมันก็ไม่ได้แย่นักหรอกอยากรู้ก็แค่พิสูจน์เองเมื่อทุกคนในห้องกำลังทยอยเก็บข้าวของกลับบ้านจนในตอนนี้ในห้องเหลือแค่แจนเมย์และยายแว่นเมย์สะกิดพลางทำท่าให้หันไปดูหน้าห้องว่ายายแว่นยังอยู่แจนจ้องมองไปยังยายแว่นที่กำลังเก็บข้าวของสัมภาระตัวเองลงในกระเป๋าอย่างเชื่องช้ายิ่งช้าก็ยิ่งทำให้รู้สึกอึดอัดมากขึ้นหรือว่าเธอควรเก็บของลงกระเป๋าแล้วแซงทำเป็นกลับบ้านไปก่อนเคยย้อนกลับมาทิ้งของไว้ในห้องนี้ดีนะขณะที่กำลังคิดถึงแผนสำรองก็ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นใจเมื่อยายแว่นลุกขึ้นจากโต๊ะก่อนจะหันมามองพวกเธอแล้วโบกมือลาแจนได้แต่เบะปากแล้วหันไปมองทางอื่นแทนเมื่อยายแว่นไปแล้วแจนจึงหันไปชวนเมย์ให้ออกมาคืนนี้ด้วยกันเมย์ทำท่าครุ่นคิดแล้วสายหน้าซึ่งแจนเองก็พอจะเดานิสัยได้เธอจึงเอาพี่ชายมาล่อเพื่อให้เมย์ยอมออกมาเป็นเพื่อนซึ่งนั่นก็ได้ผลเมื่อแจนบอกว่าพี่ชายของเธอจะมาส่งเมย์ก็ตอบรับว่าจะออกมาด้วยทันทีด้วยท่าทีเขินอายแจนยิ้มอย่างผู้ชนะรู้สึกว่าการมีพี่ชายหล่อก็เป็นข้อดีเหมือนกันก่อนจะเอาหนังสือทั้งหมดเก็บใส่เข้าในลิ้นชักโต๊ะเรียนแล้วชวนกันกลับบ้าน
ตกดึกคืนนั้นเองเมื่อถึงเวลานัดหมายแจนและเมย์แอบเข้ามาที่โรงเรียนอีกครั้งโดยมีพี่ชายของแจนมาด้วยเมื่อแอบปีนกันเข้ามาด้านในได้พวกเขาก็ถือไฟฉายกันคนละกระบอกสอดส่องบริเวณด้านในโรงเรียนบรรยากาศตอนกลางวันกับตอนกลางคืนนั้นแทบจะคนละเรื่องกันเลยเพราะว่ามันทั้งดูวังเวงเงียบสงัดและน่ากลัวผิดจากตอนกลางวันโดยสิ้นเชิงเมย์เดินเกาะแขนพี่ชายของแจนจนแจนรู้สึกหมันไส้จึงดึงตัวยีเพื่อนตัวแสบให้ออกห่างจากพี่ชายก่อนที่พี่ชายจะตำหนิที่ลืมหนังสือและการบ้านเอาไว้ที่โรงเรียนโดยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องที่สองสาวกุขึ้นมาแจนที่กำลังจะสวนคำพี่ชายกลับแต่แล้วในตอนนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนกำลังเดินมาทางที่ทั้งสามยืนอยู่ทั้งสามรีบหาที่หลบแล้วเสียงฝีเท้านั้นก็ค่อยเดินตรงเข้ามาใกล้ๆเรื่อยๆและเป็นไปตามคาดเพราะนั่นคือยามประจำโรงเรียนซึ่งเดินออกตรวจตามปกติเมื่อพ้นจากสายตาไปแล้วทั้งสามจึงเดินออกมาจากที่ซ่อนในขณะที่พี่ชายของแจนจะทำหน้าสงสัยแล้วถามขึ้นมาว่าพวกเธอทั้งสองจะซ่อนทำไมก็แค่บอกพี่ยามไปว่าลืมของจะขอเข้าไปเอาที่ห้องเรียนก็ได้แต่แจนที่แกล้งทำท่าหงุดหงิดอ้างว่ากลัวจะเอาไปฟ้องผู้อำนวยการเธอและเมย์จะถูกลงโทษได้เมื่อเห็นพี่ชายไม่ถามอะไรต่อพวกเขาทั้งสามคนจึงค่อยๆเดินเข้าไปยังอาคารเรียนซึ่งในตอนนี้มันถูกกรงเหล็กปิดเอาไว้แต่ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างเมื่อมันไม่ได้ถูกล็อกอย่างที่ควรจะเป็นพอเข้าไปได้พี่ชายของแจนจึงส่งสัญญาณให้สองสาวเข้าไปก่อนและเมื่อเขาเข้ามาได้จึงรีบปิดประตูให้กลับมาปิดเหมือนเดิมขณะที่กำลังเดินขึ้นบันไดอยู่นั้นแจนได้ยินเสียงของอะไรบางอย่างดังขึ้นอยู่ด้านบนทั้งที่ในเวลานี้นอกจากพวกเขาสามคนก็ไม่น่าจะมีใครอยู่อีกแล้วเมื่อทั้งสามมาถึงห้องเรียนพอเปิดเข้าห้องไปก็ต้องพบกับกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียนกระจายฟุ้งไปทั่วทั้งห้องแทบจะเอามือปิดจมูกกันไม่ทันเมื่อส่องไฟไปรอบๆก็ต้องตกใจเมื่อภาพตรงหน้าปรากฏชิ้นส่วนของเศษหนังสือเรียนขาดวิ่นที่กระจายเกลื่อนไปทั่วทั้งห้องรวมไปถึงรอยเมือกเหนียวๆเปื้อนอยู่ด้วยเมย์โวยวายด้วยความโกรธจนพี่ชายของแจนต้องเข้าไปปลอบในขณะที่แจนเองกลับมองไปรอบๆห้องด้วยความไม่ไว้วางใจสภาพห้องเละเทะราวกับมีใครอาละวาดข้างในนี้และเมื่อมองไปยังโต๊ะของตัวเองก็มองเห็นเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในลิ้นชักใต้โต๊ะเรียนอยู่ๆโต๊ะก็เริ่มสั่นไหวท่ามกลางความเงียบจนพวกเขาทั้งสามผงะถอยหลังจากนั้นมันก็นิ่งเงียบไปและขณะนั้นเองมันก็สั่นแรงขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมจนแจนต้องเดินถอยออกมาแต่แล้วก็ต้องสะดุดกับขาตัวเองล้มลงก่อนจะสังเกตเห็นว่าที่พื้นมีร่องรอยของเมือกขาวๆเต็มพื้นอยู่ไปหมดมันทั้งเหนียวหนืดยืดติดมือเธอจนอยากจะอ้วกโต๊ะที่สั่นอยู่เมื่อครู่จู่ๆก็ล้มลงพร้อมเงาอะไรบางอย่างสีดำพุ่งออกมาก่อนจะหายเข้าไปในใต้ลิ้นชักของโต๊ะเมย์แทนและนั่นทำให้ความกลัวจนต้องรีบลุกออกมารุมกลุ่มกับเมย์และพี่ชายของแจนมีสีหน้าซีดเผือกแล้วถามมาด้วยเสียงสั่นพร่าด้วยความกลัวว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่แจนบอกให้พี่ชายเข้าไปดูใกล้ๆเขาทำท่าเหมือนไม่ค่อยอยากจะเข้าไปแต่ก็เลี่ยงไม่ได้จึงแอบลอบกลืนน้ำลายและทำใจดีสู้เสือเดินเข้าไปดูใต้โต๊ะของเมย์แต่แล้วเมื่อทันที่พี่ชายของแจน
จะก้มลงไปดูที่ใต้ลิ้นชักเจ้าวัตถุปริศนาก็พุ่งตรงไปที่ใบหน้าของเขาแจนอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นเจ้าสิ่งนั้นแบบชัดๆมันคือตัวประหลาดที่อยู่ในสภาพเหมือนก้อนเมือกเหนียวๆเกาะอยู่บนใบหน้าพี่ชายของเธอเขาพยายามจะดึงมันออกแต่เจ้าสัตว์ประหลาดนั้นกลับหันมายิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมเผยให้เห็นฟันของมันที่เขี้ยวแหลมคมอยู่เต็มปากก่อนที่มันจะกัดเข้าไปยังใบหน้าของพี่ชายเธออย่างแรงเขาร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเลือดสีแดงสดไหลลิ่นเป็นทางก่อนที่รอบๆเจ้าก้อนเมือกนั้นจะผุดริมฝีปากเล็กๆที่มีเขี้ยวออกมาทั่วตัวมันกัดกินไปตามร่างกายเขาพยายามดิ้นรนขัดขืนแต่ก็ไม่อาจสลัดเจ้าก้อนเมือกนี้ออกไปได้สุดท้ายทนความเจ็บไม่ไหวร่างของเขาถูกมันกินและแยกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยกระจัดกระจายไม่ต่างอะไรกันกับหนังสือพวกนั้นแจนที่พยายามจะเข้าไปช่วยแต่ก็กลัวจะถูกเจ้าก้อนเมือกนี้กัดเมย์ที่ยืนอยู่ด้านข้างหันมาบอกกับเธอว่าจะรีบไปตามยามมาช่วยแจนยืนทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนร้องไห้กรีดร้องตะโกนเรียกพี่ชายที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆอย่างน่าสยดสยองเมื่อมันจัดการพี่ชายเธอเสร็จก่อนจะหันมามองเธอด้วยความหิวกระหายปากรอบๆตัวของมันเซยะยิ้มจนเห็นเขี้ยวคมกริบที่ฉาบไปด้วยเลือดสีแดงสดแจนสุดลงไปนั่งกับพื้นได้แต่มองเจ้าตัวประหลาดนั้นด้วยความหวาดกลัวแต่ก่อนที่มันจะพุ่งเข้ามาหาก็มีเสียงใครบางคนดังขึ้นจากทางด้านหลังของเธอก่อนจะพบว่าเสียงของใครคนนั้นคือเยแว่นที่เธอรังเกียจที่สุดนั่นเองและดูเหมือนว่าคำพูดของเยแว่นจะได้ผลเมื่อเจ้าก้อนเมือกนั้นเห็นหน้าเยแว่นก็ลดความบ้าคลั่งลงก่อนที่มันจะเคลื่อนตัวไปหาช้าๆจนเป็นรอยเมือกไปทั่วทั้งห้องเรียนเยแว่นลูบตัวของมันอย่างเอ็นดูราวกับมันคือสัตว์เลี้ยงของเธอแจนหันไปถามเธอว่ามาได้ยังไงเยแว่นได้แต่เผยรอยยิ้มแล้วตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่น่าขนลุกเธอบอกว่าเธอมาคอยดูแลและเล่นเป็นเพื่อนกับเจ้าก้อนเมือกนี้แถมยังลูบหัวให้เห็นว่าพวกมันน่ารักมากขนาดไหนและนั่นทำให้แจนตะโกนด่าออกไปด้วยความเครียดแค้นในขณะนั้นเองเธอก็เห็นเมย์ที่กำลังเดินมาแต่ข้างกายของเธอกลับไม่ใช่ยามของโรงเรียนอย่างที่คิดแต่เป็นผู้อำนวยการของโรงเรียนที่ตามมาด้วยในใจของเธอคิดว่านี่เป็นโชคดีของเธอที่มีคนมาช่วยแล้วก่อนจะรีบลุกวิ่งตรงไปหาเมย์ที่เดินเข้ามาพร้อมกับผู้อำนวยการทั้งสามค่อยๆเดินตรงเข้ามาหยุดตรงหน้าของยายแว่นและเจ้าก้อนเมือกนั้นก่อนที่แจนจะเอ่ยขอความช่วยเหลือและพูดละล้ำละลักว่าตัวประหลาดนั้นได้กินพี่ชายของเธอไปแต่เมื่อเธอเงยหน้ามองเพื่อนของเธอกับผู้อำนวยการเลือดในกายเย็นเฉียบความกลัวเกาะกินจนร่างกายไร้ความรู้สึกเพราะสายตาของทั้งสองนั้นได้กลายเป็นสีเหลืองเหมือนกับเจ้าก้อนเมือกแสงจากไฟด้านนอกส่องให้เห็นผิวกายที่สะท้อนคราบเมือกที่เกาะเคลือบอยู่บนร่างกายดีมากได้มา2 คนวันนี้นึกว่าจะล่อไม่ได้สักอีกโทษทีนะแจนก็เธออยากแหกกฎเองแจนยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัวแม้เธอจะอยากหนีเท่าไหร่แต่ทว่าแข้งขาของเธอก็ไม่เป็นใจเอาเสียเลยหลังจากนั้นเธอก็สังเกตเห็นเศษชิ้นเนื้อกับกระดูกพี่ชายของเธอมันค่อยๆเคลื่อนตัวมารวมกับเจ้าก้อนเมือกประหลาดนั้นทำให้มันดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นก่อนจะเคลื่อนตัวช้าๆเข้ามาหาเธอและในขณะนั้นเองเธอก็ได้ยินเสียงของยีแว่นที่เข้ามากอดเธอทางด้านหลังเอาไว้ก่อนจะกระซิบที่ข้างหูเธอว่าแจน
ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวเธอก็จะได้มาเป็นเพื่อนเล่นกับเราแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอให้โชคดี คืนนี้ ผีหลอก สวัสดีค่ะ